กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกแมวน้อยชื่อว่ากาแฟมันชอบนอนทั้งวันไม่อยากลุกไปทำอะไรเลยวันหนึ่งเพื่อนๆชวนกันไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าแต่กาแฟสายหัวและพูดว่าไม่เอาหรอกง่วงจะตายเพื่อนๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานแข่งกันเต็มที่เพื่อคว้ารางวัลปลาทูย่างหอมๆเมื่อการแข่งขันจบลงแมวทุกตัวได้ปลาทูกลับมาเหลือเพียงกาแฟที่นั่งหิวจนน้ำตาจะไหลกาแฟจึงคิดได้ว่าถ้ายังขี้เกียจอยู่แบบนี้ก็คงไม่ได้กินอะไรเลยมันจึงเริ่มฝึกวิ่งและกระโดดทีละนิดท้ายที่สุดกาแฟก็ได้นั่งกินปลาทูร่วมกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขเพราะมันเรียนรู้แล้วว่าความขยันนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง